หลังจากชนะ The Voice มันจะมีช่วงที่เราหายไป2 ปีที่แบบว่าพยายามอย่างที่สุดแล้วแม่งเพลงยังไม่ปั้งสักทีอะไรเงี้ยมันก็มีบางทีที่แบบเราโฟกัสแบบปีข้ามปีอะไรเนี่ยปีหน้าเราจะสำเร็จไหมว่าอะไรเนี่ยผมว่ามันไกลไปโฟกัสวันต่อวันดีกว่าอะไรเกิดขึ้นก็เกิดอะไรเกิดไม่เกิดขึ้นก็ไม่ต้องเกิดอะไรแบบเนี้ยมันก็มีเงินจากการเล่นคอนเสิร์ตจากพี่ป๊อปเข้ามาให้แล้วผมก็ดูแลครอบครัวได้ผมก็นี่ก็สำเร็จแล้วนี่หว่าอะไรเนี่ยการมีครูที่ดีอย่างพี่ป๊อปปองกูลอย่างเงี้ยเป็น fast track ที่ทำให้โจอี้ประสบความสำเร็จคิดยังไงกับประโยคนี้ก็ถูกต้องนะครับผมรู้สึกว่าสำหรับผมพี่ป๊อปก็ทำให้ผมดูมาตลอดว่าเราปลูกข้าวปลูกพืชปลูกผลไม้ปณีในการดูแลรดน้ำมันวันหนึ่งมันก็ออกผลผลิตนั้นมาแบบต่อยอดเราได้ตลอดพี่ป๊อปก็สอนอย่างนี้มาตลอดเราสามารถเลือกวันสุดท้ายของวันตายของเราได้แล้วเราดีไซน์ได้ว่านี่วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วเห็นมันเป็นยังไงแล้วเรารู้เลยว่าพรุ่งนี้ไปแน่ผมก็อยู่บ้านครอบครัวนะบ้านผมจะถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ได้กอดหอมกันแล้วก็แบบอาจจะแบบให้เข้ามาผมก็จะกราบเท้าแต่ละคนกราบลาแม่อะไรแบบเนี้ยเจ้าอี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Last Supper มื้อสุดท้ายก่อนตายค่ะครับฉันอะรู้สึกว่าฉันตื่นเต้นมากเลยอะตอนที่นั่งทำกันบ้านว่าแบบว่าอินไซต์คืออะไรแล้วฉันรู้สึกว่าฉันตื่นเต้นมากแล้วก็มีอะไรอยากคุยกับโจอี้เยอะมากวันนี้พร้อมไหมที่จะมาคุยกันพร้อมมากๆปกติคุยดีพอปะแบบว่าปกติคุยเรื่องลึกซึ้งอะไรอย่างงี้ปะก็มีคุยบ้างแต่ไม่ค่อยนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็แบบผมก็เป็นคนบ้าๆบอๆอะไรนะคุยไปเรื่อยเป็นคนตลกไหมโจอี้เป็นคนตลกไหมไม่เชิงครับแต่ถ้าสนิทก็เป็นคนขี้เล่นยอบแย่คนอื่นหรอกก็แบบพูดแบบหยอกคนอื่นอะไรเนี่ยถ้าเพื่อนสนิทก็หยอกเพื่อนตลอดขี้แกล้งเหรอก็แกล้งเพื่อนบ่อยอยู่ครับแต่แบบแกล้งแบบน่ารักอะไรเนี่ยโอเคสมมุติว่าถ้าไม่มีใครแบบว่าเป็นฝรั่งมาคนนึงมาจากต่างประเทศแล้วเขาถามว่าคุณเป็นคนยังไงแนะนำตัวหน่อยจะอธิบายเขาว่าอะไรผมก็ชื่อโจอี้โพสิตครับก็เป็นคนง่ายๆบ้านๆนะครับจริงใจครับแค่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นนักร้องดังของประเทศนี้เขาบอกคุณแมสมากเลยแบบเพลงคุณดังมาตลอดเลยไม่ครับอุ้ยแต่เพลงคุณเป็นใน Spotify เป็นกี่เป็น100 ล้านเลยแล้วคุณไม่ดังได้ไงเนี่ยแบบผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าก็พอไปนั่นไปนี่ไปเดินไปตลาดก็มีคนเปิดเพลงตัวเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะน่ารักมากเลยอ่ะโจอี้รู้ป่าวว่าคือตี้อ่ะแบบว่าเห็นโจอี้แอสแบบคนที่ติดตามละกันหมายถึงว่ามองโจอี้เป็นศิลปินอะไรเงี้ยแต่มีวันหนึ่งที่ได้เจอโจอี้ในแบบว่าแบ็กสเตจแล้วเธอถ่อมตัวมากเธอเดินมาแบบ energy แบบไม่เขาเรียกไม่พังงาดเลยอ่ะพอเราดังมาถึงจุดนี้แล้วเราไม่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยกูก็โจอี้ภูวสิทธิ์นะเว้ยเลยเหรอมีไหมมีโมเมนต์แบบไม่ครับไม่เคยผมจริงๆแบบชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้ครับแบบว่าอยู่เฉพาะตัวเองไม่ได้ไปสนใจอะไรแบบมากมายก็แบบโฟกัสแค่แบบงานตรงหน้าอะไรแบบนี้แล้วก็ความเป็นที่เป็นเราอยู่อะไรแบบนี้ครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องการให้คนแบบให้คนเชิดชูเราหรืออะไรมากมายอะไรขนาดนั้นแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวเราธรรมดานี่แหละครับเคยมีโมเมนต์ที่กลัวป่ะว่าวันหนึ่งมันจะไม่มีวันหนึ่งมันจะหายไปหรือวันหนึ่งเราคนจะไม่ได้ชอบเราเท่านี้หรือเพลงเราจะไม่ได้ดังเท่านี้แล้วเคยมีโมเมนต์ที่ไม่กลัวครับที่เป็นอยู่ตอนนี้คือกำไรของผมกำไรในชีวิตของผมที่ผมได้ทำสิ่งที่ชอบแล้วมันสำเร็จอะไรแบบนี้ครับถ้าสมมติวันหนึ่งมันหายไปหรือยังไงผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมต้องเสียใจเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไปอะไรแบบนี้ผมก็อยู่กับที่บ้านเพราะว่าความสุขที่สุดของผมคืออยู่กับครอบครัวสมมติว่าวันหนึ่งเพลงเราไม่ดังแล้วคนไม่ได้ชอบเราแหละโจอี้คิดว่าถ้าไม่ได้ร้องเพลงเธอจะทำอะไรโอ้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมมันถนัดกับสิ่งนี้แล้วครับทำธุรกิจบางอย่างอะที่มันอยู่ในกรุงเทพได้หรือกลับไปทำไร่ทำนาต่อยอดเกษตรกรรมปลูกผักสวนครัวลวกกินได้อะไรแบบนี้อะไรแบบบ้านๆเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาโจอี้เป็นคนอีสานเป็นคน101เนาะ101ครับพี่อยากรู้ว่าการเป็นคน101เป็นคนอีสานมันทำให้โจอี้เป็นตัวเองในทุกวันนี้ได้แบบไหนผมรู้สึกว่าของผมเป็นคนแบบมันเฮฮาได้นะครับมันไปไหนก็ได้มันไปกับใครก็ได้อย่างแรกเป็นคนธรรมชาติที่ซื่อๆบ้านจริงใจอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นเสน่ห์ของคนอีสานพี่อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าพี่อะวันนี้พี่แบบแต่งตัวมาแบบน่าเกลียดมากเลยหรือพี่แบบโคตรไม่สวยเลยวันนี้โจอี้จะบอกพี่ตรงๆป่ะว่าพี่เปลี่ยนชุดเถอะไม่นะครับผมรู้สึกว่าคนสวยมันสวยอยู่แล้วอะแบบตื่นเช้ามาก็สวยนึกออกป่ะครับผมว่ามันก็สวยในแบบของเราแล้วมีมันก็เป็นธรรมชาติในแบบของเราแล้วอะไรแบบนี้ครับ
ถ้าเธอไม่พอใจ เธอจะพูดตรงๆปะ ไม่พอใจครับ แบบสมมติว่า เรื่องอะไรที่ทำให้โจอี้จะมีจุดเดือดหรือว่าโมโหกับเรื่องอะไรได้ง่ายบ้าง ถ้าแบบผมเจอคนตีหมาเงี้ยผมวิ่งไปถีบเลยนะ ผมเอาจริงตีหมาตีแมวนะผมวิ่งไปเตะก้านคอมันเลยอะ คืออย่าทำร้ายสัตว์ ใช่ครับผมไม่ชอบมันไม่รู้หรอกว่าสัตว์มันจะไปทำอะไรมันไม่รู้มันเป็นสัตว์เดรัจฉานพวกหมาพวกอะไรบางทีมันก็มันไม่ใช่ เขาไม่ได้คิด เหมือนคนเราอะไรเราก็ไปทำร้ายเขาอะไรแบบนี้ถ้าผมเจอผมวิ่งกระโดดถีบเลยอะ ผมบอกเลย คิดว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มเห็นคาแรคเตอร์ข ครั อบ งโจ ครั อี้ บ มาก ก็ผ ขึ้น ม ขอย้อนกลับไปคุยกับโจอี้เรื่องวัยเด็กหน่อย ครับผม คุณเติบโตมาในครอบครัวแบบไหน โอ้ผมครอบครัวผมนี่ก็คือเป็นผมเลยเลี้ยงผมมาแบบง่ายๆครับ อืม ชิวๆแล้วก็ไม่กดดันอะไรเลย คือมึงจะทำอะไรคือทำเลย ขอให้มีความสุขอยากทำอะไร มี ก็ ความ ท สุขใช่ครับไม่ห้ามไม่เคยห้าม ำแล้วการที่บ้านเป็นแบบบ้านสบายๆทำให้คุณเป็นเด็กเกเรจริงไหม เกเรครับมันก็ เกเรแค่ไหน คือผมเนี่ยโชคดีที่ได้ถูกบ่มเพาะสั่งสอนดีก็มี หมายถึงว่าเกเรแต่ว่ามีเส้น มีเส้นครับมีเส้น ไม่มีขอบเขตอยู่ มีขอบเขต สมมุติผมเกเรในช่วงม .4 ม .5 จะเข้าม .6 เนี่ยผมก็จะบอกว่าข้ามก่อนจะขึ้นม .6 อ่ะมึงต้องเลิกเกเรเลยนะเพราะว่ามึงจะต้องเข้ามหาลัยนึกออกปะครับ ให้ขอบเขตถึงแค่ม .5 นะ ใช่ครับ ม .6 ใช่ครับ จะเอาการเอางาน ก็ ละ คือม .4 ม .5 นี่คือผมไม่เข้าโรงเรียนเลย ไม่เรียนหนังสือเลยเหรอ ไม่เรียนเลย ทำอะไรอ่ะ ก็แบบไปเข้าป่าเล่นไพ่อะไรเนี่ยกินเหล้าอะไรเนี่ย มันรู้สึกว่าแบบ มันสุดมันเอาใช้ชีวิตแบบสุด ใช่ครับ ผมเลยแบบเอ้ยเพื่อนมึงถ้ามึงจะเกเรมึงจะเข้าม .6 แล้วมึงเลิกนะอะไรเนี่ย คุณยายที่บ้านรู้ป่ะว่าเราเกเรเบอร์นี้ถูก หรือ ปะ เขารู้ครับเพราะว่าช่วงม .4 ม .5 ผมปาร์ตี้หลังบ้านผมทุกวันกับเพื่อน แล้วกินเหล้าแบบอะไรทุกวัน แล้วเขาว่าไหมหมายถึงว่า ไม่ว่าครับไม่ว่า เขาก็ เพราะอยู่บ้าน แล้วแต่เรา ผมว่าที่สุดแล้วอ่ะผมว่ามันขึ้นอยู่กับความเป็นห่วงเขาอยากให้เราอยู่ในสายตา อืม เขานั่นแหละแบบเวลาเราเป็นวัยรุ่นเงี้ย เกเรอยู่แล้วจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะกูต้องตั้งใจแล้วเพราะจะเข้ามหาลัยแล้ว เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองยังไง ก็เปลี่ยนเลยครับเข้าโรงเรียนเลยชวนเพื่อนแล้วก็ เรียนหนังสือ เรียนหนังสือเข้าทุกวิชาแล้วก็แก้ศูนย์แก้รอมสให้หมด วิธีคิดโจอี้คืออะไรหมายถึงว่าโจอี้ไม่อยากทำให้ที่บ้านเสียใจหรือว่ามันเป็นแค่เรามองอนาคตตัวเองว่าไอ้เหี้ยกูจะเกเรอย่างนี้ไปตลอดไม่ได้นะเว้ย ใช่ครับ แบบวิธีคิดมันคืออะไรอะ แบบเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ครับ เรามอง ที่ส อนาคต ใช่ เรา ใช่ ว่า ครับ โหเราจะ ใช่ครับมันไม่มีประโยชน์นะครับมันเหมือนเกลียดกัดกินเราไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะกลายเป็นคนไม่เอาไหนครับไม่มีคุณภาพอะไรเนี่ยผมกลัวแบบตัวเองไม่มีคุณภาพ ก็เลยเปลี่ยนเลยในวันนั้นแล้วพอเปลี่ยนก็ลุยเต็มที่โรงเรียนทำอะไรกีฬา แข่งวิทยาศาสตร์อะไรผมไปหมดครูครับผมเอง เห็นคุณเป็นศิลปินแบบนี้ คุณเป็นครูถูกปะคุณเรียนครุศาสตร์ ใช่ครับผมว่านี่แหละครับ ทำไมอ่ะทำไมอยากสอน ไม่ใช่เป็นความฝันของผมนะครับ แต่แค่แบบปู่ย่าตายายเขาก็อยากให้ลูกหลานเขาเป็นคุณครูอะไรแบบเนี้ยผมก็อยากแบบเรียนครูให้กับคุณยาย เพื่อให้ได้แบบสวัสดิการบางอย่างจากภาครัฐ เพื่อให้เราได้ ได้ดูแลเขา ได้ดูแลเขา ได้ ได้มั่นคงอะไรแบบนี้ครับเราก็ไม่รู้ว่าช่องทางการเป็นนักร้องยังไม่คิดเรื่องนี้เลยนะครับ โจอี้เคยเป็นแบบเด็กเกเรใช่ปะ ครับ แล้วก็พาตัวเองเปลี่ยนตัวเองได้จนสำเร็จเข้ามหาลัยได้ ถ้ามีเด็กที่ยังเกเรใช้ชีวิตแบบสุด ครับ ๆไม่กลับบ้านไม่เข้าเรียนอยากบอกอะไรเขาไหม มันไม่ได้ผิดเลยไม่มีผิดมีถูกครับมันเป็นการทดลองใช้ชีวิตพอเหมือนมาถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่เสียใจที่ผมทำแบบนั้นไม่ถึงในมุมมองของผมนะ แต่บางคนก็วันนี้อยากเป็นคนชั่วกูจะไปกินเหล้ากูไม่เคยกินเหล้าเลยก็ไม่ใช่นะครับก็แบบถ้าไปทางไหนอ่ะก็ทำไปเลยก็ถ้ามันผิดก็ให้รู้ถ้ามันถูกก็ลุยต่ออะไรแบบนี้ครับเกเรได้แต่ก็อย่าไปรังแกคนอื่นอะไรแบบนี้แค่นั้น อย่าไปทำให้คนอื่นเดือด ครับ ร้อน หลังจากที่เริ่มกลับตัวกลับใจกลายเป็นคนมีความรับผิดชอบแล้ว ครับ เป็นเรียนครุ ครับผม ได้มีโอกาสสอนจริงๆไหม นี่ครับมีฝึกสอน2เทอมฝึกสอนนักเรียนโอ้ยฝึกนานเลยนะครับเหมือนเป็นครูคนหนึ่งเลยครับ ชอบการเป็นครูปะ บางมุมมันก็ไปได้บางมุมมันก็รู้สึกแบบไม่ใช่ทางอะไรแบบนี้ครับ อืม แต่ผมรู้สึกว่าผมถนัดสอนเด็กประถมที่มาของเสียงทำยังไงนี่ทำอย่างนี้เกิดเสียงไหมอันนี้มันประถมอะไรแบบนี้มัน อืม ให้เด็กเนี่ยทำกิจกรรมก่อนแล้วก็ค่อยเข้าเนื้อหาอะไรเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันโฟล์ได้ แล้วจุดเปลี่ยนของการที่แบบโอเค ตอนแรกเราคิดว่าน่าจะเป็นครูนะ ครับ สวัสดิการรัฐแบบมั่นคงอะไรเงี้ยแล้วจุดไหนที่แบบเฮ้ยจริง ๆ เราซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราชอบการร้องเพลงว่ะแล้วกูขอไปเสี่ยงดูสักครั้งหนึ่งว่ามันอาจจะไม่มั่นคงแต่ว่าขอทำตามความฝัน แต่จริงๆผมชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กนะแต่ก็ไม่ค่อยได้ร้องให้ใครฟังเพราะว่าร้องแอบร้องในห้องน้ำแอบเล่นดีกีตาร์ในวงเล่ากับเพื่อน แต่ก็ไม่ได้ว่ารู้สึกว่าเสียงเพราะอะไร แต่พอเข้ามหาลัยอะไรแบบเนี้ยเ
เพื่อนก็ให้ไปร้องเหมือนร้องในมหาลัยครับผมก็ร้องปุ๊บเขาก็บอกว่าเอ้ยมึงร้องเพลงเพราะนะเนี่ยมึงน่าไปเล่นกลางคืนนะอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยลองไปออดิชั่นสมัครร้องกลางคืนก็เลยได้เล่นกลางคืนหาเงินมันเลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเสียงเรามันก็คนก็มาชมเยอะนะว่าเสียงเรามันดีแล้วก็ได้เงินทองด้วยอะไรแบบเนี้ยเราก็ติดตามรายการ The Voice ด้วยลองส่งวิดีโอไปดูดีวะอะไรแบบนี้ครับส่งไปเราก็ไม่ได้ว่าคิดว่าจะผ่านเลยนะผ่านเฉยเลยนะครับจนทำให้เป็นเส้นทางให้เราแบบได้มาเป็นโจอี้ฟูสิตจนถึงวันนี้ครับหลังจากชนะ The Voice มันจะมีช่วงที่เราหายไป2 ปีที่แบบว่าพยายามอย่างที่สุดแล้วแม่งเพลงยังไม่ปั้งสักทีอะไรเงี้ยท้อปะไม่ครับไม่มีทัศนคติอะไรกับการอยู่ในวงการนี้แล้วทำมันจนสำเร็จได้แต่ว่ามันก็ใช้เวลาจังเลยวะอะไรเงี้ยมันก็มีบางทีที่แบบเราโฟกัสแบบปีข้ามปีอะไรเนี่ยที่แบบว่าเอ้ยทำไมอีกปีหน้าเราจะสำเร็จไหมวะอะไรเนี่ยผมว่ามันไกลไปก็เลยแบบมาเปลี่ยน mindset ว่าแบบโฟกัสวันต่อวันดีกว่าอะไรเกิดขึ้นก็เกิดอะไรไม่เกิดขึ้นก็ไม่ต้องเกิดอะไรแบบเนี้ยคือแบบผมก็อยู่กับพี่ป๊อปแล้วแกก็พาไปทัวร์คอนเสิร์ตกับแกด้วยเล่นคอนเสิร์ตกับแกไปเล่นแบ็คอัพให้แกอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยสำเร็จแล้วอ่ะแบบมันก็มีเงินจากการเล่นคอนเสิร์ตจากพี่ป๊อปเข้ามาให้แล้วผมก็ดูแลครอบครัวได้ผมก็เอ้ยนี่ก็สำเร็จแล้วนี่หว่าอะไรเนี่ยเหมือนเราไม่ได้โฟกัสแต่ว่าณตอนนั้นเราก็ทำอย่างอื่นด้วยนะถ่ายรายการกับพี่ป๊อปแล้วก็ผมก็ทำเพลงกับพี่แบงค์ด้วยพี่แบงค์ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของผมและทีวิตอยู่ด้วยกันทำเพลงไลฟ์สดอะไรกันแล้วช่วงโควิดก็ไลฟ์ตลอดทำตลอดแล้วทำให้คนมันมีรูทีนแล้วคนก็ติดตามเป็นไวรัลอะไรแบบนี้มันก็เริ่มแบบคนเริ่มมีแฟนคลับหรืออะไรติดตามกันเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เข้าค่ายแกรมมี่ด้วยนะครับพอเข้าค่ายแกรมมี่เพลงแรกมันก็มาก็ดังเลยแต่ว่าคนก็ยังไม่ได้รู้จักผมก็ไม่ได้โฟกัสว่าจะดังเลยอะไรแบบนี้จะต้องเปี้ยงป้างอะไรขนาดก็รอปล่อยทำไปแต่ว่าทำด้วยความเต็มที่ความรู้สึกอะไรแบบนี้พอมันออกมามันดังมามันก็ถือว่าเป็นอย่างที่ผมบอกผมพอใจมากเพราะมันเป็นกำไรในชีวิตของผมมีคนบอกว่าการมีครูที่ดีอย่างพี่ป๊อปปองกูลอย่างเงี้ยเป็น fast track ที่ทำให้โจอี้ประสบความสำเร็จคิดยังไงกับประโยคนี้ก็ถูกต้องนะครับผมรู้สึกว่าผมมาอยู่กับกลุ่มพวกพี่ป๊อปพี่อะไรผมอยู่กับพี่เขาก็เขาเพื่อนๆมันเป็นสังคมที่บันเทิงได้โดยที่แบบไม่ต้องพึ่งที่เราเคยทำอะไรเนี่ยมันก็จอยได้อะไรเนี่ยผมก็เลยเลิกบุหรี่เลิกเหล้าตั้งแต่เข้ากลุ่มพี่ป๊อปเลยนะจริงป่ะใช่พี่ผมเลิกเลยอยากบอกอะไรพี่ป๊อปปองกูลไหมเพราะว่าพี่ป๊อปเป็นโค้ชของโจอี้ด้วยใช่ไหมแล้วก็อยู่ในเส้นทางการเป็นศิลปินของโจอี้มาตลอดมีอะไรอยากบอกพี่ป๊อปไหมจริงๆผมกับพี่ป๊อปนี่ไม่ค่อยได้พูดแบบหวานๆแต่ว่าแต่ว่าผมสำหรับผมพี่ป๊อปก็ทำให้ผมดูมาตลอดว่าเราปลูกข้าวปลูกพืชปลูกผลไม้เราปลูกไว้แล้วก็เราค่อยๆประณีตในการดูแลรดน้ำมันวันนึงมันก็ออกผลแล้วมันก็ออกผลแล้วก็เราก็เอาผลผลิตนั้นมาแบบต่อยอดเราได้ตลอดพี่ป๊อปก็สอนอย่างนี้มาตลอดเพราะถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดขึ้นพี่ป๊อปก็ทำให้เห็นตลอดผมก็เดินตามรอยที่พี่ป๊อปสอนตั้งแต่แบบรู้จักกันตอนนั้นถ้าสมมติว่ามีคนที่เขามีความฝันแต่ว่ายังไม่สำเร็จในวันนี้โจอี้อยากให้กำลังใจเขาหรืออยากพูดอะไรโอ้มีความฝันแล้วครับผมรู้สึกว่ามันแบบมันแล้วมันท้อแท้ด้วยอ่ะมันแบบหรือว่ากูกิฟต์อัพไปดีวะอะไรเงี้ยมันท้อได้นะครับมันเหนื่อยได้คนเรามันไปกดดันอดทนมันก็ไม่ได้อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนที่จะอดทนกับความท้อความอะไรเหนื่อยก็ร้องไห้คิดถึงบ้านก็ร้องไห้อะไรแบบนี้มันเป็นธรรมดาสมมุติถ้าเราท้อเรามีความฝันเราไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดไม่เกิดผมว่าทำด้วยความรักความจริงใจกับมันผมว่ายังไงมันก็ไม่เกิดแบบนึงมันก็เกิดแบบนึงทิศทางเป็นไปได้แน่นอนนะครับโอ้ยโจอี้เอ๋ยคิดนะถ้าเป็นซีนเป็นแบบเนี่ยแต่ว่าเป็นในแบบของเขาอ่ะใช่มันแบบมันก็เป็นวิธีพูดของมันเนาะได้ครับสนุกดีครับเธอคิดยังไงกับการที่มีคนพูดว่าคนดัง1 คนเปลี่ยนชีวิตทั้งหมู่บ้านจริงไหมเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเธอไหมไม่เชิงครับแต่เกิดขึ้นในคนรอบตัวผมแต่ถ้าในเชิงแบบหมู่บ้านเนี่ยถ้าแบบน้ำท่วมอะไรแบบนี้ผมก็ร่วมกับแฟนคลับบริจาคนี่มันก็เอาความดังมาเป็นประโยชน์ได้อะไรเนี่ยนึกออกปะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนชีวิตผมว่าทั้งบ้านผมเปลี่ยนแน่นอนครอบครัวผมเปลี่ยนเลยพอเรามีงานมีการที่มันอยู่ในวงการบันเทิงแล้วทำไมเงินมันก็เยอะกว่าที่เราเคยได้ที่เราเคยมีอันดับแรกผมได้เงินล้านก้อนแรกเงินล้าน1ก้อนแรกทำบ้านที่เราให้เสร็จเลยเพราะบ้านผมน้ำท่วมแล้วมันรั่วตลอดมาตั้งแต่ผมยังเด็กผมก็ทุบทิ้งบ้านเดิมผมอยากทำบ้านใหม่ให้ยายผมก็ล้านแรกที่ผมเก็บเงินได้ผมสร้างให้เลยก็แบบ
นี่แหละที่เปลี่ยนชีวิตคือ เขาก็หมายถึงวิธีความเป็นอยู่เขามันก็ ใช่ ลึ ค ก รับ อีกอั ใช่ พ ครั เวลเลย ก็แบบการเป็นอยู่ของเขาลดลาอะไรก็ไม่ได้ขัดสนเหมือนเดิมแล้วอะไรไหมครับดูแลบ้านปลายชีวิตตายายให้มีความสุขมากที่สุดได้ครับ โจอี้ดูเป็นคนที่แบบว่าอยู่กับปัจจุบันเนาะแล้วก็ positive ในการใช้ชีวิต อยากรู้ว่ามันเคยมีช่วงไหนที่เธอแบบว่า รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำรู้สึกเสียดายกับสิ่งที่ทำปะ ไม่มีครับถ้าย้อนเวลาผมไม่มีเลย มันเป็นบทเรียนชีวิตที่หาไม่ได้ครับ ที่ผ่านมาในชีวิตก่อนหน้านี้นะครับ มันถูกกำหนดไว้แล้วอ่ะแบบผมเลยรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปเปลี่ยนอะไร เพราะว่ามันหล่อร้อนผมเป็นผมตอนเนี้ยแค่ผมเกเรแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ ซึ่งถ้ามันเกเรแบบอยู่ในสายตา ใช่ครับ คุณยายด้วยนะ ใช่ครับทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ เพราะว่าผมผ่านมาหมดแล้วเลยผมเลยใช้ชีวิตง่ายๆ ไม่ซีเรียสอะไรเลย ถ้าขอพรได้อย่างหนึ่งไม่ต้องคำนึงถึงความเป็นจริงเลยเป็นแบบพรจากจินนี่ยักษ์จินนี่แบบ ครับ บ้าบอคอแตก ข ได้ อ เล พ ย รใช่ครับ เธอขออะไรหนึ่งอย่าง มันเป็นพรที่หายากนะ ผมก็อยากขอให้แบบตายายแม่พี่สาว หรือสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอะไรเนี้ยอยู่กับผมจนผมแบบวันสุดท้ายที่ผมมีชีวิตอะไรเนี้ยมันเป็นพรอาจจะเป็นอันนี้นะพรของผมแค่นี้เลย อืม แต่ว่ามันก็เป็นพรที่ขัดต่อหลักธรรมชาติ ที่ความเป็นจริง แต่ถ้าพูดจริง ๆ ได้ ผมอยากให้คนที่ผมรักทุกคนแบบอยู่กับผมจนผมถึงวันสุดท้ายที่ผมตายอะไรแบบเนี้ย ก่อนจบเซสชันแรกไป มีแค่อีกหนึ่งคำถามจากตีคือ อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าวันเนี้ยไม่มีโจอี้แล้วอะแบบโจอี้จะไม่อยู่แล้ว โจอี้อยากให้คนจำโจอี้ยังไง ผมไม่รู้ว่าผมอยากให้คนที่แบบอันนี้จำผมหรือเปล่านะ แต่ผมอยากให้คนที่เป็นแบบครอบครัวผมแล้วก็คนที่ผมรัก คนที่แบบทำงานด้วยร่วมงานด้วย หรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในรอบตัวเราอะจำในเรื่องที่ดีของผมแบบผมตายไป ผมก็จริง ๆ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่าวันหนึ่งผมตายไปแล้วก็เขาต้องมาเสียใจหรือแบบเสียดายทำอะไร เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ติดค้างอะไรกับโลกนี้แล้วกับใครแล้วอะไรเนี้ย แค่จำโมเมนต์ดีๆที่มันมี ใช่ ด้วยกัน ที่ ก็พอแล้ว เกิดขึ้นก็พอ ไม่ต้องอะไรอาวรณ์ผมสำเร็จแล้วในโลกในจักรวาลนี้นะครับ อีกเซิร์ฟหน้าค่อยว่ากัน โอเคงั้นขออีกนิดนึง แกดูสำเร็จแล้วแล้วก็ดูพอใจดูมีความ ครับ สุขกับวันนี้แล้ว ถ้าสมมติว่ามันมีจุดที่จะสำเร็จได้มากกว่านี้อ่ะโจอี้เคยมองป่ะว่าสำเร็จมากกว่านี้สำหรับโจอี้อ่ะมันไปได้ถึงเบอร์ไหนหรือว่ามองว่าเฮ้ยอยากทำให้ได้อีกสักหนึ่งสเต็ปอ่ะเคยคิดป่ะว่าไปได้ไกลกว่านี้คืออะไร สมมติอยากมีคอนเสิร์ตอิมแพคอะไรอย่างเงี้ย มีครับมี มีครับ หรือ มี โก ครับ อินเตอร์ไปฟีเจอริงกับใครอะไรอย่างเงี้ยมีไหม นี่ครับผมอยากแบบเนี่ยแหละมีคอนเสิร์ตที่ Impact อะไรเนี่ยแกคิดไว้อยู่วางแผนไว้อยู่แล้ววางแผนในถึงการทำเพลงทำงานด้วยนะครับ จะรอนะ ฉันจะไปดู ได้ เธอฉันจะซื้อบัตรไปดู อันนี้คือจบจริงๆแล้วแต่เดี๋ยวจะไปที่แบบเซสชั่นเมนคอร์สแต่ว่าตี้แค่อยากบอกโจอี้ว่าตี้อ่ะมีเพลย์ลิสต์ใน Spotify อ่ะประมาณแบบหลายเพลย์ลิสต์มาก แล้วหน้าทองอ่ะอยู่ในเพลย์ลิสต์ตี้แบบ ขอบคุณมากครับ 4 เพลย์ลิสต์คือเป็นกำลังใจให้อยากให้โจอี้สำเร็จ ข ไป อบคุณมากครับพี่ ค่ะ ครับ อ่ะ ไปกันที่เซสชั่นต่อไปค่ะเมนคอร์สค่ะ มาค่ะคุณ ครับ โจอี้ ครับ ภู พี่ สิ ก้ ท อย ธิ์ ครับ ตี้ฟังนาหน้าทองพี่ฟังสัญญาเดือนหกช อ๋ อ อบ มากอ่ะทีนี้อยากรู้ก่อนนิดนึงก่อนที่เราจะมาที่ ครับ มื้ออาหารของโจอี้อยากรู้ว่าโจอี้เป็นคนที่นึกถึงวันสุดท้ายของชีวิตการตายอะไรแบบเนี้ยเราเคยนึกบ้างไหมวันหนึ่งถ้าเราตายไปจะเป็นยังไงเป็นสิ่งที่เราคิดบ้างไหม ไม่เคยครับ แต่เคยคิดว่าอยากตายก่อนใครอะไรแบบนี้ผมอยากตายก่อนแม่ผม ผมอยากตายก่อนพี่สาวผมอยากตายก่อนแฟนผม เพราะว่า ผมไม่อยากเห็นเขาตายจากก่อนอะไรแบบนี้ อืมโอเค คิดว่าแบบเราไม่อยากเห็น เราไม่อยากเห็น ไม่อยากสูญเสียอะไรแบบนี้ตั้งแต่เด็ก แล้วพอพูดถึงความตายเนี่ยหมายถึงว่าเราเป็นอะไรที่เรากลัวไหม ผมไม่กลัว อืม ไม่ได้กลัว100%นะครับ แต่ก็มีความกลัวบ้าง กลัวนิดนึงกลัวว่าแบบกลัวแบบป่วยตายอะไรแบบนี้ทรมานอะไรแบบนี้ อือหือ เออ กลัวประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มากมาย ไม่มากเลยครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปลงดีเทล ทีนี้วันนี้เราคุยกันว่า เอ้ย มื้ออาหารสุดท้ายก่อนตาย โจอี้เลือกมาเป็น ลาบก้อย ลาบ อาหารอีสานเลยนะ ก้อย ส้มต จริงๆ ทำไม ที่แรกผมจะเลือกพิซซ่าเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์นะครับ ำเอาเหรอ ครับ เอาแล้วทำไมถึง มัน ถึง แคลอรี่มันเยอะ แคลอรี่มันเยอะแล้วทำไมอ่ะ ผมกินไม่ไหวครับ จริงๆผมไม่ได้ยึดติดแบบอาหารเลยแบบ โอเค ก่อนตายกินอะไรก็ได้ อ่าฮะ เพราะว่ายังไงแล้วตายไปมันก็ไม่เอาไปไม่ได้อะไรเนี่ย ดี ผม อ่าฮะ แต่ว่าผมยึดติดเพราะว่ามันเป็นอาหารอีสานแม่ก็ชอบทำให้กินอะไรแบบเนี้ยก็เลยกินก่อนตายก็กินหน่อยแล้วกันอะไรแบบเนี้ยครับ เมนูเด็ดของบ้านคุณเลย อันนี้คือคุณว่าอร่อยชอบที่สุดเลยเนี่ย แม่ผมอ่ะ เออ แม่ผมชอบแม่ทำเขาเรียกอะไรหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ ครับหมกหน่อไม้ ทีนี้อยากให้โจอี้ลองจินตนาการดูนิดนึงถ้า ครับ สมมติว่าเราสามารถเลือกวันสุดท้ายของวันตายของเราได้ แล้วเราดีไซน์ได้ว่านี่วันนี้คือวันสุดท้ายละเห็นมันเป็นยังไงหรือเห็นใครบ้างอะไรเงี้ย ก็จัดตามประเพณีทำบ้านเรานั่นแหละ ยังไง บ้านผม อืม ก็จะตั้งโลงศพในบ้านอะไรเนี่ยคนก็มาเล่นไฮโลเล่นอะไรเล่นอะไรอย่างเนี้ยก็แบบเป็นงานศพที่เหมือนที่เคยเห็นแบบตามประเพณีที่บ้านผม หมายถึงอันนี้คือ สายอีสานจะเป็นแบบนี้ เป็นปาร์ตี้ จัดให้เหมือนแบบปกติ ปก ได้ ติ เลย ไม่ได้ ใช่ค ต้ รั อบ งพิธีรีตอง ใช่ ห ครับ รือว่าต้องรีเควสอะไร ใช่ครับ โอเคอันนี้มันคือวันที่เหมือนเราเสียไปแล้วเนาะ ครับ แต่ถ้าสมมุติเรารู้ตัวว่าเราจะไปในวันรุ่ง โอ้ ขึ้น ยากมาก มี น่าย ากมาก จริงๆอันนั้นคือมันเราไปแล้วแหละ แต่พี่อยากรู้ว่าถ้าเนี่ยมันเหมือนกับ เราเป็นอะไรสักอย่างแล้วเรารู้ว่าวันรุ่งขึ้นเราต้องไปอ่ะพี่อยากรู้ณโมเมนต์นั้นมากกว่าโจอี้อยากเห็นใครบ้างโจอี้คิดว่าโจอี้จะทำอะไรบ้าง คิดซะว่าวันเนี้ยพรุ่งเนี้ยคือไปละ แล้วเรารู้ใช่ไหม รู้เลยว่าพรุ่งเนี้ย โอ้ย ไป ผม แน่ ก็อยู่บ้านครอบครัวนะ โอเค ก็แบบพอไปก็จะได้ไปอยู่บ้านสบาย โอเค ไม่ได้คิดมาก เรารู้สึกว่าเรามีอะไรติดค้างกับใครไหมหมายถึงว่า ถ้าวันนี้ว่าสุดท้ายก่อนที่จะไปมีอะไรเราที่เราอยากบอกพ่อบอกแม่หรือบอกคนรักเป็นพิเศษไหมที่เราไม่เคยบอกหรือเราเป็นคนแสดงออกอยู่แล้ว ผมก็จะน่าจะทำแบบแสดงความรักที่แบบที่ไม่เคยทำแบบว่าอาจจะแบบกราบลาแม่อะไรแบบเนี้ยบอกลาแฟนแบบแต่แฟนเนี่ยเราก็แสดงความรักได้อย่างเต็มที่อยู่แล้ว แต่แบบกับยายกับตาเนี่ยเราบ้านผมจะถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ได้กอดหอมกัน แล้วก็แบบอาจจะแบบให้เข้ามาผมก็จะกราบเท้าแต่ละคนกับพี่สาวบอกพี่สาวอะไรเนี่ยก็แบบบอกลากันนะครับได้นะผมว่าแบบนี้ ซึ่งหมายถึงแล้วทุกวันเนี้ยเราแสดงออกเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าด้วยสไตล์บ้านเราก็ยังไม่ค่อยได้แสดงออกความรักแค่อยากรู้ ผมก็จะเป็นนุ่มนวลขึ้นอะไรเนี่ยแม่อ้อนแม่ขึ้น นุ่มขึ้น วันสำคัญเราก็กราบเท้าแม่อยู่นะสงกรานต์อย่างเงี้ยล้างเท้าให้แม่อะไรแบบนี้ครับก็ทำอยู่ถ้าไปกอดแม่แม่ผมก็ไม่ถนัดอะไรเหมือนกันเพราะไม่ใช่ทางไม่เกินแต่ก็แบบแต่ที่บ้านผมแสดงความรักก็คือแบบทำให้บ้านมันน่าอยู่ด้วยตัวเราเองนี่แหละแบบอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้ด้วยความที่เราเป็นนักร้องด้วยเนาะ ครับ สมมติมันมีงานศพคิดว่าเพลงแบบไหนที่เราอยากเปิดมีไหม งานศพ เพล ผ ง ม วั ครับ นสุดท้ายมีไหม โหมันเยอะมากนะครับ ถ้าเพลงตัวเองก็น่าจะเป็นสัญญาณ N6 จะได้แบบไม่เศร้า โอ้โจอี้มีเพลงของคนอื่นที่ชอบไหม มีเยอะนะครับ เยอะ ผมมีเพล ใครง คือแบบไอดอลสุดๆของคุณ ซิลิโฟอะไรแบบนี้ก็ชอบโลโซนี่ก็ชอบนะครับ ถ้าสมมติเพลย์ลิสต์ก็ฟังเนี่ยโลโซซิลิโฟ ชาวร็อก อยากรู้ว่าในอนาคตโกมเราเคยคิดด้านครอบครัวไว้บ้างไหมอยากมีลูกอยากอะไร ไม่มีครับผมไม่อยากมีลูก ยังไม่คิดว่าอยากมีลูกเลย อืม ขนาดแบบไม่ใช่ไม่พร้อมนะครับ ผมคิดภาพผมเลี้ยงลูกไม่เป็น เพราะผมเป็นเด็กมาก ขนาดตัวเองยังสมาธิสั้นยังไม่เป็นผู้เป็นคนอ่ะพี่เวลาอยู่บ้านนึกบอกว่า โอเค กูจะไปเลี้ยงลูกได้หรอวะอะไรอย่างเนี้ย มันก็เลยเหมือนเท่ากับว่าวันนี้นะชัดเจนกับตัวเองว่าฉันคิดว่าฉันไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีครับไม่น่าจะมี ทีนี้ตะเกียบเขาบอกมันมีเช็คลิสต์เนาะเช็คลิสต์คือ ก่อนที่เราจะไปเราอยากทำอะไรบ้าง คือเราพอใจแล้วแหละ แต่มันมี ครับ สิ่งที่อยากทำขอเลือกมา3อย่าง ก่อนตายอะครับ ก่อนตาย3 หนึ่ อง ย่าง แหละ หนึ่งคือ ผมจะแบ่งเงินก้อนที่เพื่อมาทำบุญเลย ทำบุญในด้านไหน ทำบุญคือช่วยเหลือแบบ สัตว์ยากไร้สัตว์ป่วยสัตว์ที่นี้แล้วก็ช่วยเหลือคนยากไร้คนป่วยไปเลย อืม แล้วก็เอาเงินเก็บที่มีก็เอาไว้เพื่อครอบครัวทำอะไรก็ทำไปอะไรแบบนี้ครับ อันนี้อันที่1นะ อันที่หนึ่ง อันที่2ครับ อิมแพกไหมอิมแพกต้องอิมแพกไหม ต้องเป็นคอนเสิร์ตแบบว่าสั่งลาเหมือนออซซี่ออสบอร์น ดูหน้ายังไงโอเค เป็นคอนเสิร์ตสั่งลา โอเค แบบพรุ่งนี้ผมจะตายแล้ว ทุกคนต้องมาดูคอนเสิร์ตผมก็ชวนแบบเพื่อนในวงการมาร้องเพลงกันอะไรแบบนี้แหละครับ โอเคนี่วันที่2อ่ะ อัน วัน ที่ ที่3 อันที่สามก็น่าจะอยู่กับครอบครัว อยู่แล้วไม่ไปไหนเลย วันเดียวอยู่เลย อยู่แล้วก็นั่งกินข้าวกันนั่งกินลาบกินก้อยกินอะไรกันเนี่ยแบบชีวิตให้แบบให้ธรรมดาที่สุด ไม่โฟกัสอย่างอื่นให้มันเป็นเรียบง่ายที่สุด แล้วก็เราค่อยแบบไปพรุ่งนี้อะไรแบบเนี้ย อย่างนี้คำถามสุดท้ายก่อนที่จะไปอันสุดท้ายที่เจอพี่ดรีมนะคะพี่อยากรู้ว่าถ้าโจอี้เจอโจอี้ตอนเด็กแบบเด็กเล็กกว่านี้เลย อยากบอกเขาว่าอะไรวะ โอ้พี่ผมอยากบอกเยอะเหมือนกันนะ เอาเหรอโอเค แต่ตั้งแต่เด็กแบบเล็กๆนะครับ เออ จะบอกว่ามึงอย่าไปดื้ออย่าดื้อมากอย่าไปเล่นของแพงๆโดนไม้ฟาดหน้าตกต้นไม้โดดน้ำก็บิดโดดหินอะไรนี่จะไปบอกว่ามึงอย่าไปเล่นแผงเยอะอะไรผมดื้อมากตอนเด็ก
แค่นั้นแหละครับ อ๋อนี่คือสิ่งที่เราจะบอก จะได้แบบโตมาจะได้หน้าไม่มีรอยแผลแบบนะครับมันก็จางหมดแล้วแต่ผมเป็นคนแผลเยอะมาก อย่าดื้อกับยาย เพราะว่ายายแบบผมนี่ไม้เบื่อไม่มากกับยายตอนเด็ก โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คอร์สถัดไปจ้ะผ่านมา29ตอนนี้อายุ29ใช่ไหม 29 ครับ ถ้าสมมติว่าจะให้บอกอะไรก็ได้กับตัวเองในตอนเนี้ยอยากจะบอกอะไร โอ้เก่งมากเลยอ่ะแบบเก่งมากแล้วก็แบบมันมาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วอย่าหยุดมาถูกทางแล้วเอาไปให้เรื่อยๆคือถ้าบอกตัวเองได้ก็คือ มีอะไรก็ทำให้หมดอย่าไปติดค้างกับสิ่งที่ไม่เคยทำเก่งมากแล้วอะไร ไปต่อเก่งมากแล้ว ไปต่อเลย แต่เก่งจริง ไม่ต้องกลัวแบบ ไม่ต้องกลัวอะไรเหมือนเดิม ๆแล้วถ้าสมมติว่าอยากจะให้บอกอะไรกับครอบครัวเราอยากบอกว่าอะไร โหผมอยากบอกว่าที่สุดของผมในชีวิต ถ้าผมไม่มีครอบครัว ผมก็ไม่รู้จะอยู่โลกนี้ไปทำไม ครอบครัวคือที่สุดของผม อยากจะบอกใครเป็นพิเศษไหมอยากจะบอกยาย บอกตาบอกแม่ อยากจะแบบมีเมสเซจที่อยากจะบอกเป็นคนๆไหม บอกแม่แล้วกันครับ ผมรักแม่ที่สุดแบบว่า ถ้าไม่มีแม่ ผมคงไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงนะครับ อาจจะเป็นเด็กติดแม่หน่อยแต่แบบผมรู้สึกว่าแม่ผมลำบากกับผมมามากเป็นเสาหลักของครอบครัวมาตั้งนานแล้วอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากขอบคุณแม่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้พูดครับแม่คือต้นแบบความแข็งแกร่งของผมครับทำให้ผมเป็นวันนี้เพราะแม่ผมมีวันนี้ก็เพราะแม่เพราะแม่ทำเป็นตัวอย่างให้ผมดู ผมเลยเป็นผมในวันนี้แล้วสุดท้ายอยากรู้ว่าถ้าแฟนคลับล่ะถ้าสมมติว่าเราอยากจะบอกอะไรเขาอันนี้ก็เหมือนกันครับในเส้นทางของการเป็นศิลปินผมรู้สึกว่าถ้าแฟนคลับไม่สนับสนุนผมก็คงจะไม่เป็นผมที่เป็นโจอี้วสิทธิ์ที่อยู่ในวงการได้แบบนี้ต้องยกเครดิตให้กับแฟนเพลงแฟนคลับทุกคนจริงๆครับแล้วถ้าสมมติว่ามันมีคนที่ไม่ชอบเราหรือเข้าใจอะไรเราผิดอยากจะแก้ตัวหรือมีอะไรที่จะพูดกับเขาไหมผมไม่ได้ทำนะ นั่น ถ้าสมมุติแบบตอนนี้ยังแบบรู้สึกว่าแบบยังไม่เข้าใจหรืออะไรในตัวผมก็ไม่เป็นไรเลยครับผมอาจจะอยู่ในแค่มุมเล็กๆของคุณก็ได้อะไรแบบนี้แต่ไม่เป็นไรเลยมันแค่เป็นมุมเล็กๆของคุณที่คุณรู้สึกแบบนั้นแต่คุณก็ยังมีหน้าที่ใช้ชีวิตของคุณต่อไปเอาที่สบายใจใช่ครับแต่ว่าอย่าไปตีหมาให้ผมเห็นนะคืออันนี้คือไม่ได้ข้อห้ามที่สุดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเจอเขาแบบเป็นแบบตัวอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปคุยเข้าไปทำให้เขารู้สึกสบายครับได้หมดก็คือเราก็ชิวๆสบายๆใครที่โกรธผมเกลียดผมคุยได้หมดอะเราไม่ได้ผมไม่อยากหนักหัวกับความแค้นความโกรธครับแบบอยากผ่านไปกลับมาบ้านดูหนังก็จบไปแล้วเรื่องนึงก็ให้มันเป็นอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันดูหนังไม่รู้เรื่องก็คืออยู่กับปัจจุบันมากๆก็ให้มันผ่านไปแล้วกับแฟนนะสมมุติว่าเขาแบบทะเลาะกันงอนกันอย่างเงี้ยมีไหมไม่มีเลยพี่ผมโชคดีมากที่แฟนคนที่ผมแบบดูแลผมดีมากเลยนะเอาจริงผมต้องขอบคุณนะให้ผมเป็นคนได้เลยอะแบบดูแลแบบทาครีมผมในเมื่อก่อนผมไม่รู้จักทาครีมทาอะไรเขาก็เป็นคนแนะนำแล้วก็ทาให้ตลอดแล้วก็ดูแลทุกอย่างให้แบบถ้าหัวใจของผมมีผมยกให้เขาหมดแล้วโอ้โหเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยว่ะสุดยอดอะ Baby if you love you เราเป็นคนแบบเป็นคนผมร้องไปเลยผมร้องไปเลยคือหายากคือแบบไม่มีปัญหาไม่มีทะเลาะไม่มีเพราะว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นจะเป็นผมมากกว่าที่หัวร้อนกับเรื่องอื่นๆแล้วเขาก็จะค่อยปรามเพราะว่าแบบแต่เราเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วอยู่แล้วใช่ครับไม่ได้อะไรกับใครผมเป็นคนสเปซสปะกับทำไมแบบวันนี้เขาซ่อมถนนอีกแล้ววะมันจะยังไงกันเนี่ยก็ลืมแค่นั้นก็ลืมน่ารักมากเอางี้คือเมื่อกี้บอกคนไปวันนึงแล้วมันมีคนที่อยากจะพูดกับคุณเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่อยู่เนี่ยเขามีอะไรจะฝากคุณไว้วันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตคุณมีด้วยครับใช่มีไหนแม่ขอบคุณอี้นะขอบคุณที่อี้ทำให้แม่และครอบครัวเรามีทุกวันนี้มีบ้านให้ตาให้ยาย
แม่ภูมิใจในตัวอี้มากๆเลย ถ้าวันหนึ่งวันไหนวันหนึ่งที่อี้ไม่อยู่ แม่ก็อยากจะบอกอี้ว่า อี้ไม่ต้องห่วง เพราะที่ผ่านมา อี้ได้ทำให้แม่ทำให้ครอบครัวเราดีที่สุดแล้ว แล้วก็ดีมากๆด้วย แม่รักอี้นะ ขอบคุณนะคะที่เกิดมาเป็นพี่น้องกัน แล้วก็ขอบคุณที่แบบคอยอยู่ข้างๆแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ผ่านเรื่องที่แบบหนักที่สุดในชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ถ้าเขาไม่อยู่จริงๆก็คือจะบอกเขาว่าแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลยไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงครอบครัวตายายให้เขาแบบเลือกเส้นทางที่เขาจะไปค่ะได้อย่างมีความสุขเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ก็คือจะบอกว่ารักนะ สวัสดีครับ ผมแบงค์รัฐวิทย์นะครับ ถ้าพรุ่งนี้จะไม่ได้เจอกับโจอี้อีกแล้วอยากจะบอกอะไรใช่ไหมครับ ผมเคยมีช่วงชีวิตที่รู้สึกท้อแท้แล้วก็สิ้นหวังกับโชคชะตาตัวเองมากเลย ผมทำงานที่ผมอยากจะทำอยู่เนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีผมรอมานานมาก จนผมแบบไม่ไหวผมเดินไปร้องไห้ แล้วก็สวดมนต์อ้อนวอนกับโชคชะตาตัวเองว่า ถ้าผมเคยทำบุญหรือทำสิ่งดีๆอะไรมา ขออานิสงส์บุญนั้นน่ะช่วยส่งอะไรสักอย่างมาเปลี่ยนแปลงชีวิตผมหน่อยได้ไหมให้ผมเจอกับความสำเร็จบ้างให้รู้สึกดีใจภูมิใจกับตัวเองบ้างครับแล้วโชคชะตาก็ส่งโจอี้มาให้ผมครับหลังจากนั้นผมได้เจอกับโจอี้และชีวิตผมก็เปลี่ยนไปตลอดกาลก็เลยอยากขอบคุณมากๆขอบคุณที่มาเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ขอบคุณที่หวังดีขอบคุณที่ให้เกียรติและให้กำลังใจตลอดตั้งแต่เจอกันวันแรกจนถึงทุกวันนี้การทำงานกับโจอี้เป็นที่ทำงานที่พี่มีความสุขมากโจอี้ถือเป็นหนึ่งในสิ่งดีที่สุดของชีวิตนี้ที่โชคชะตาส่งมาให้พี่เลยครับจากนี้ถ้าจะต้องเดินทางไกลไปที่ไหนก็ขอให้เป็นเส้นทางที่ดีและปลอดภัยและมีความสุขนะครับจะบอกลาก่อนคงไม่ดีมั้ง โอเคขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณมากๆครับ โอเคสวัสดีโจอี้ถ้าวันพรุ่งนี้มึงยังไม่อยู่แล้วใช่ไหมถามว่ามีอะไรอยากจะบอกก็บอกแทนในคนที่อยู่ในหลายสถานะบอกแทนในรูปแบบของคนที่อยู่ในหลายๆสถานะกับมึงเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งครอบครัวเป็นทั้งเพื่อนร่วมงานกูว่ามึงทำทุกสถานะได้อย่างเพอร์เฟกต์แล้วมึงเป็นเพื่อนที่ดีมึงเป็นน้องที่ดีมึงเป็นครอบครัวที่น่ารักมึงเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับแฟนเพลงมึงขับเคลื่อนโดยพลังงานที่ดีสำหรับคนที่ติดตามดูโชว์และคอนเสิร์ตมึงทำทุกอย่างครบมึงเป็นแฟนที่ดีมึงเป็นเพื่อนชายที่น่ารักมากสำหรับแฟนมึงพี่เชื่อว่าหลังจากที่โจอี้ผ่านเรื่องราวของชีวิตส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคนในครอบครัวที่จากไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงที่จากไปพี่ว่าหลังจากนั้นโจอี้ใช้ชีวิตได้อย่างไม่ประมาทอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าวันนี้มึงต้องไปไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรกันแต่ว่าสิ่งสำคัญคืออย่าเพิ่งรีบนะอัลบั้มกูยังฟังไม่ครบเลยรีบออกอัลบั้มมาให้ครบก่อนนะสัก4-5 อัลบั้มหรือเป็น10 อัลบั้มก่อนแล้วค่อยจะไปก็แล้วแต่มึงสวัสดีครับขอบคุณครับสุดยอดครับขอบคุณมากครับ อยากมีใครที่อยากจะบอกอะไรกลับเป็นพิเศษไหมใน4 คนนี้ อย่างที่พี่แบงค์บอกว่าผมเป็นเขาเรียกว่าความสิ่งที่ผมสำหรับผมพี่แบงค์ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผมเหมือนกันแกพวกเราเปลี่ยนชีวิตกันและกัน แล้วก็ถ้าไม่มีกันและกันตรงนี้มันคงจะไม่มีวันนี้เหมือนกันนะครับพี่ป๊อปด้วยถ้าไม่เจอพี่ป๊อปเราก็ไม่ได้ชีวิตเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันคือสิ่งเขาสร้างเรามาให้เจอกันแล้วก็เกื้อกูลกันแล้วกลายเป็นสิ่งที่เป็นผมในวันเนี้ยอยากขอบคุณเขามากจริงครอบครัวเหมือนกันนะที่เป็นแรงผลักดันให้ผมแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยขอบคุณครับ
วัน คนรักเธอมากนะ ใช่ เขาให้แบร์เขาครึ่งวงไว้ให้ทุกคน ใช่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  คือพี่ป๊อปเขาน่าจะทำใจ เพราะว่าเขาเหมือนร้องไห้แล้วก็อาจจะแบบว่าหยุดแล้วก็อัดใหม่ คือวันนี้เป็นยังไงบ้าง สนุกมากครับ ลาสเพอ สนุ ร์ กมา ข ก องเรา ผมรู้สึกว่าผมจะตายจริงนะพรุ่งนี้เนี่ย กระโจนเหรอรู้สึกว่าได้แบบ แต่ปกติโจอี้ดูเป็นคนแบบว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองแบบรีเฟล็กค่อนข้างรีเฟล็กตัวเองอยู่แล้วว่า ยังไง แบบ นะ คุยกับตัวเอง คุยครับ อะไ คุย เงี้ คุย อืม กับตัวเองอยู่แบบดูส่องกระจกอะไรเนี่ยดู ส่องกระจก แม้กระทั่งแบบไปทำงานอะไรวันนี้แบบกลับไปก็ต้องแบบไปแบบคิดดูว่าแบบเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าครับหรืออะไรหรือเปล่าแบบต่างๆ เวลาทำงานอะไรเนี่ยผมกลับบ้านไปผมก็เหมือนแบบได้แลนดิ้งตัวเองแล้วก็ได้คิดอะไรแบบงานด้วยอะไรแบบนี้ครับ จริงเซสชันเนี้ยมันจะไม่มีแหละแต่ว่าดีมแค่อยากรู้ของโจอี้ว่าสมมติว่ามันมีกระดาษอยู่ใบหนึ่ง ครับ แล้วก็ให้เราแบบเขียนอะไรก็ได้ลงไปในนั้นอะฝากไว้กับโลกใบเนี้ยแล้วเรากำลังจะไปแล้วเราต้องเขียนข้อความลงไปในนั้นอะโจอี้จะเขียนคำว่าอะไรจะเขียนว่าอะไรบ้าง ผมก็จะเขียนขอบคุณแม่ผู้ให้กำเนิดผม ขอบคุณครอบครัวตายาย ขอบคุณที่แบบเป็นเสาหลักที่ให้ผมได้ยึดเหนี่ยว และขอบคุณแฟนผมที่ดูแลผมดีมากที่แบบขนาดไม่ใช่สายเลือดเดียวกันยังดูแลกันได้ดีขนาดนี้ ขอบคุณพี่ป๊อปพี่แบงค์พี่เดือนผู้เพื่อนร่วมงาน แล้วก็น้องๆทีมงานทุกคนที่อยู่ในชีวิตของผมขอบคุณ GMM Grammy ที่ให้ผมได้เข้าอยู่ในค่ายเพลงที่ใหญ่ขนาดนี้ แล้วที่เหลือผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็ขอบคุณแฟนเพลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณโลกใบนี้ที่ให้ผมเกิดมาที่แล้วก็จะบอกว่าผมตายไปแค่กายมันโดนเผาไหม้มันเป็นฝุ่นธุลีไป แต่จิตวิญญาณผมอาจจะยังอยู่ แล้วก็อาจจะล่องลอยไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งทุกคนก็ได้ไปเหมือนกันโลกใบนี้ขัดเกลาครอบครัวเพื่อนร่วมงานคนทุกคนขัดเกลาผมให้ผมเป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากแล้ว ไม่ต้องเสียใจเลยที่ผมจากไปแล้วก็ผมไม่เสียใจเลยที่ผมต้องจากด้วย ก็คือเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่เป็นขอบคุณแบบว่าคนรอบ ครับ ข้าง ครั กับบ โลกใบนี้ ครับ คุณเป็นคนแบบน่ารักมากจริงๆว่ะโจอี้ อ๋อ แล้วก็ มากเลย รู้สึกว่าแบบเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบคุณภาพมากๆเลยอะ อ๋อ เรารู้สึกว่าพอดีใจมากที่ได้เจอโจอี้ในวันนี้อะไรเงี้ย ขอบคุณมากครับพี่ แล้วก็น่าจะแบบมีหลายคนที่ดูโจอี้แล้วรู้สึกว่าแบบได้อะไรหลายอย่าง ครั จาก บ โจอี้มากๆ แล้วก็คงจะแบบมีความสุขกับชีวิตของแต่ละคนมากขึ้น ครับ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ครับรายการ ก่อนอื่น ดีมาก เราต้องฝากผลงานด้วย ครับ ตอนนี้มีเพลงที่ปล่อยไปเมื่อเดือนกันยา ครับเพลงนี้ก็เกี่ยวกับความตายอีกเนี่ย Move on ใช่ไหม ใช่ครับ Move on มันยังไงบ้างคะ Move on MV ก็เกี่ยวกับความตาย ก็เพลง Move On ไปใดมันเป็นเพลงแบบว่าเกี่ยวกับคนที่แบบ Move On ไม่ได้ ตอนที่รักกันอะเรามีทั้งความทรงจำที่ดีมากๆอะไรแบบเนี้ยแต่พอเลิกกันไปอะกลายเป็นว่าความทรงจำดีๆมันเข้ามากัดกินเราทำให้เราแบบไม่สามารถเดินหน้าได้เพราะว่าแบบยังคิดถึงแต่ความทรงจำดีที่ทำร่วมกันอยู่อะไรแบบเนี้ยครับว่ามันก็เพลงอกหัก อยากจะร้องสักหน่อยไหม ครับจะโยนมันทิ้งทุกอย่างอยากจะหนีไปให้ห่าง ไม่ให้เหลือเลยสักอย่างทำให้มันลบลืมไปจากใจ รักมันทรมานไม่ว่าเราจะเคยต้องการ มันแค่ไหนวันนี้ครับ โอ้ย วันนี้นอนน้อยครับตัวดีเสียง โอ้ เสียงไม่ค่ มั อย นโอเคแล้ว นี่คือแบบบอกให้ร้องแล้วเขาร้องเลยไม่มีการวอร์มอะไรทั้งสิ้น รอนะคะ Impact นะคะ เราจะต้องไปเจอคุณที่นั่น ได้ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ครับ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งหนังของคุณสับปะเหร่อ สับปะเหร่อ ภาคสอง ครับ ยังไงบ้างคะ ซับเปลือนี่ผมเต็มที่กับหนังเรื่องนี้มากเลยนะครับ มันเป็นหนังเรื่องแรกที่เราได้เป็นบทนำ อืม ตื่นเต้นที่ว่าแบบอยากลุยอะครับ แต่พอได้ทำแล้วมันสนุกจริงๆไปถ่ายทำแล้วมันได้เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ผมไม่เคยรู้สึกเลย คือการแสดงอันนี้ การแสดง ใช่ไหมอืม มันลึกมากมันเข้าไปในแบบความรู้สึกของผมแบบมันดี เป็น มาก หมายถึงว่าตัวละคร ใช่ครับ ใช่ไหม มันผมหนังเรื่องนี้ผมเวลาผมไปถ่ายอะสมมติพรุ่งนี้ผมบินไปถ่ายเช้ากลับมา ผมยังสลัดไอ้ตัวละครนั้นไม่ออก เพราะว่าแบบมันดีฟมากมัน ผมว่าทุกคนต้องไปดู เพราะว่านี่เป็นการแสดงครั้งแรกบทนำครั้งแรกที่แบบ ค่อนข้างที่จะแบบโหดของผมเหมือนกันโหดมาก ตึงมาก เข้าลงเมื่อไหร่คะ 12 กุมภาครับ 12 กุมภา ครับ แล้วมีซีรีส์ด้วยสาธุ อุ้ย 2ผมเข้าไป สาธุสองเมื่อไหร่สาธุสอง ผม เมื่อ ไป ไหร่ เล่นด้วยน่าจะ4 ธันวามั้งครับ
อุ้ยคุณก็คืองานแน่นนะคะ ทั้งการแสดงแล้วก็ร้องเพลง นี่แหละครับ ดี พี่ เรื่อง ผม จริง ทำไมผมไม่ติดค้างกับโลกใบนี้ ผมก็ได้ทำสิ่งที่ผมไม่เคยทำผมได้เล่นหนัง ได้ถ่ายรายการได้ทำเพลง อืม อีกอย่างไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดได้ไปเต้นด้วยทั้งที่ตัวเองเต้นไม่เป็นนั่นแหละ ผมก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเกิดมา อะไรที่ก็ตามที่เราอาจจะไม่ได้ถนัดแต่พอเราได้ทำมันเป็นกำไรในชีวิตที่เราได้ทำแล้วมันคุ้มนะพี่ผมก็ดีใจขอบคุณทุกคนแบบขอบคุณต้องขอบคุณจริงมันดีต่อชีวิตผมมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณโจอี้ด้วยเหมือนกันวันนี้ ขอบคุณพี่ๆด้วย ขอบคุณ ครับ มาก ข ข อ อ บบ คุ คุณ ณ ครับ มากเลย ครับ ฝากโจอี้ทุกช่องทางค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกคนทุกช่องทางเลยนะคะ โจอี้เป็นคนแบบเก่งแล้วคุณภาพจริงๆถ้าเกิดว่าอยากให้ใครมาพิมพ์มานะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ